ความรู้สึกตอนผ่าก็คือว่าก็มองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนคนตาบอดบิดตรงสามก็มีความกึดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยประมาณแบบเอาล่ะทุกคนนี่ก็คือน่าจะเป็นคลิปที่ใครหลายๆคนรอคอยนะคะก็คือเป็นคลิปที่ก็จะมาพูดถึง ICL นะคะหรือว่าเป็นการแก้ไขสายตานะคะที่ผิดปกติของเรานะคะก็คือหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าคลิปที่ผ่านมาหรือว่าใครที่ตามก้าวอยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าก้าวสายตาสั้นนะคะแล้วก็มีความแบบเอียงด้วยนะก็คือใส่แว่นมาตลอดเลยนะคะบางคลิปก็อาจจะไม่ได้ใส่แว่นก็เพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์ตลอดนะคะปัญหามันเกิดขึ้นโดยที่ก้าวรู้สึกว่าพอเราใส่คอนแทคมานานๆเนี่ยเรามีภาวะที่แบบอาการแบบตาแห้งแล้วก็ใส่คอนแทคที่ต้องไปทำงานนะมันก็คือเรามีสายตาสั้นปกติอยู่แล้วใช่ปะในวันปกติเราก็คือใส่คอนแทคที่เป็นสายตาใสเนี่ยก็คือใส่บ่อยมากๆอยู่แล้วเวลาถ่ายละครชีวิตปกติเนี่ยเราจะใส่คอนแทคอยู่แล้วโดยที่เราไม่ได้จะคิดว่าจะใส่แว่นมากขนาดนั้นนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าการใส่แว่นเนี่ยมันเกะกะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่เราจะต้องไปทำงานที่จะต้องแบบใช้หน้าตาที่จะเฮ้ยออกกล้องแล้วมันสวยเราก็เลยมีการแบบใช้คอนแทคสีอยู่ในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเราใส่คอนแทคสีแล้วเราใส่ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วรู้สึกว่าเราเจ็บตามากๆมีภาวะที่แบบตาแห้งง่ายแล้วก็รู้สึกร้อนเผาๆที่หัวมีอาการเหมือนตัวร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นแบบภาวะอากาศด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การใช้สายตาเจอแสงไฟจากกองถ่ายอะไรเงี้ยด้วยก็เลยทำให้ก้าวรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากๆสำหรับการทำงานของก้าวก็เลยคิดว่าโอเคในช่วงเวลาที่แบบเป็นอยู่ตอนนี้เราสามารถที่จะไปทำอะไรให้มันดีขึ้นกับตัวเองได้โดยการไปแก้ไขสายตานะคะซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้เลยว่าการแก้ไขสายตาเนี่ยมันมีหลายแบบมากๆนะคะซึ่งตอนที่ไปเนี่ยคือรู้จักแค่เลสิกทุกคนก็จะรู้จักว่าการเลสิกเนี่ยมันทำให้แก้ไขสายตาได้ทำให้สายตาเราเนี่ยจากที่มันผิดปกติเนี่ยมันก็กลับมาเป็นปกติได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะก้าวก็เลยตั้งใจหาโรงพยาบาลที่เราแบบไว้ใจได้นะคะแล้วก็หาคุณหมอเก่งๆนะคะซึ่งก็ไปเจอโรงพยาบาลจุฬานะคะแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอซึ่งหมอก็บอกว่าน้องก้าวจะต้องทำ ICL นะเพราะว่าหมอไม่แนะนำให้ทำเลสิกเหมือนสายตาน้องก้าวเนี่ยมันไม่เหมาะกับการทำเลสิกเพราะว่า 1. การทำเลสิกเนี่ยมันใช้มันเหมือนเจียกระจกตาหรือว่าเป็นการแบบเลเซอร์กระจกตานะคะทำให้กระจกตาเราเนี่ยมันบางขึ้นแล้วพอมันบางขึ้นเนี่ยมันก็จะแห้งขึ้นด้วยนะคะคือมันทำลายเนื้อเยื่อของกระจกตาเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมอก็เลยไม่แนะนำเพราะว่าก้าวเนี่ยสายตาเอียงแล้วก็สั้นมากๆนะคะทำให้เราจะต้องแบบเจียกระจกตาเนี่ยเยอะมากๆนะคะเพื่อทำให้กระจกตาเนี่ยมันปกติเนาะซึ่งตัว ICL เนี้ยมันก็คือเรียกอย่างหนึ่งว่า implantable collamer lens นะคะซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยมันใช้วัสดุ collamer นะคะที่มีส่วนประกอบของคอลลาเจนนะคะแล้วไอตัวเนี้ยมันเป็นวัสดุที่แบบนิ่มใสนะคะแล้วก็เข้ากับร่างกายของเราได้นะคะถ้าสมมติว่าเราใส่เข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมันก็ร่างกายมันก็จะไม่ต่อต้านนะเนาะมันก็จะเหมือนแบบเป็นชิ้นส่วนของร่างกายเราเลยอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลยแนะนำให้ทำวิธีนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าเลสิกมันเจียกระจกตาออกไปใช่ป่ะแล้วมันก็ทำให้สูญเสียเนื้อเยื่อของกระจกตาของเราออกไปด้วยทำให้บางทีเนี่ยมันเกิดภาวะตาแห้งมากกว่าเดิมคิดว่า ICL น่าจะเป็นแบบทางเลือกที่ดีกว่าซึ่งใดๆก็คือ ICL ก็ต้องมีราคาหรือค่าใช้จ่ายที่มันแพงกว่าหรือว่าสูงกว่าเลสิกเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันก็มีข้อดีเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคุยกับหมอก่อนแหละว่าตัวเองโอเคกับแบบไหนแล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างก็ต้องถามให้ละเอียดก่อนแล้วเนาะต้องดูว่าลูกตาของเรามันเหมาะกับการทำเลสิกหรือเปล่านะคะเพราะว่าเลสิกก็ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงมากเท่า ICL อะไรอย่างเงี้ยมีภาวะตาแห้งหรือเปล่าถ้าเรามีภาวะตาแห้งเนี่ยก็คือตัดไปเลยเลสิกก็คือทำไม่ได้เพราะเลสิกเนี่ยต้องเจียกระจกตาออกใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้ววิธีแก้ไขสายตาของเราเนี่ยมันมีแบบหลายอย่างมากๆมีสมายมี PRK มีอะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งแบบมันเยอะมากๆแล้วแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยก็ลองไปศึกษากันดูก่อนก็ได้ก็ใช้เวลาแบบไม่นานคือประมาณแบบ 15-20 นาทีนะต้องไปตรวจช่องความลึกของลูกตาของเราว่ามันสามารถใส่เลนส์เข้าไปได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหากันหรอกเล่าตั้งแต่ตอนที่วันที่ไปตรวจก่อนก็คือหมอก็คือจะให้เราวัดประเมินค่าสายตาความลึกของกระจกตาของเราหรือความลึกของอะไรในตาของเราเนี่ยแล้วก็ความดันลูกตาหรืออะไรต่างๆเงี้ยแล้วก็พวก
ขนาดก็คือตรวจละเอียดมากๆแล้วทีเนี้ยหมอเขาก็จะนัดเราคุยว่าโอเคยูทำ ICL นะสภาพตาของเราเนี่ยมีภาวะตาแห้งไหมจะต้องมีการสั่งค่าเลนส์หรือว่าค่าสายตาของเราเนี่ยว่าเราแบบค่าสายตาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมแล้วใส่แล้วมันไม่เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาก็จะสั่งไปที่ต่างประเทศนะเนาะสั่งมาเพื่อให้มันตรงกับค่าสายตาของเราแล้วก็องศาหรือปรับมุมองศาอะไรให้มันได้เนาะเราก็ต้องรอว่าเอ๊ะเลนส์มันจะได้เมื่อไหร่หรืออยู่ในสต็อกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งอย่างประมาณแบบเดือน2 เดือนนะจำไม่ได้นะคือระหว่างนั้นก็คือรักษาอาการภาวะตาแห้งหมอก็จะให้หยอดตาแล้วก็วันที่ผ่าตาก็คือทางพี่พยาบาลอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรมาคอนเฟิร์มเราก่อนว่าเป็นวันนี้นะคะก็ให้แบบอาบน้ำมาก่อนสระผมให้เรียบร้อยมาก่อนเพราะว่ามันจะต้องแบบห้ามน้ำโดนตานึกออกป่ะเวลาแบบผ่าตาเสร็จมันก็คือห้ามโดนฝุ่นห้ามโดนสิ่งแปลกปลอมอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นเนี่ยไปก็คือจำได้ว่าไปเช้ามากเลยตื่นประมาณแบบ5:30ซึ่งเขาก็ผ่าตัดแบบเดียวนะแต่ว่าคือแบบด้วยความที่แบบโรงพยาบาลรัฐอะเนาะเคสเยอะมากๆที่เขาแบบไปรอผ่าตัดนะแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันแต่ว่าคือทุกคนเนี่ยก็จะไปนอนรอพี่พยาบาลก็คือจะอธิบายละเอียดมากว่ากลับไปจะต้องปฏิบัติตัวยังไงจะต้องหยอดยายังไงระหว่างนั้นนะที่เขาอธิบายเขาก็จะหยอดยาชาเพื่อให้แบบตาเราชานึกออกปะคือเขาจะไม่มีการแบบฉีดบล็อกตาเราเลยนะสำหรับโรงพยาบาลที่ก้าวไปนะทำวันละข้างนะคะคือไม่ได้ผ่าพร้อมกัน2 ข้างพร้อมกันในวันเดียวนะก็หยอดเรื่อยๆขยายม่านตาปะหยอดยาขยายม่านตาก่อนผ่าใช่เสริมนิดนึงส่วนที่ต้องผ่าข้างอาทิตย์ละข้างอ่ะเพราะว่าจริงๆต้องดูด้วยว่าตาเรารับกับตัวเลนส์ที่ใส่เข้าไปเกิดมีปัญหาเรื่องความดันอะไรอย่างเงี้ยถ้าผ่าไป2 ข้างมันแก้ยากอันนี้ชื่อที่เขาบอกคนที่ไปรอมาใช่ป่ะอันที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราจะต้องไปผ่าใช่ไหมก็คือพกคนไปด้วยนะ1 คนหรือ2 คน เพราะว่าเราก็จะเกิดอาการมึนงงนิดนึงอะแบบและอีกข้างหนึ่งก็คือเหมือนคนแบบตามองไม่เห็นนะคนที่สายตาสั้นหรือสายตาเอียงหรือแบบสายตาผิดปกติก็คือจะเข้าใจกันอยู่แล้วถ้ายิ่งสายตาสั้นเยอะๆอย่างก้าวอย่างเงี้ยก็คือก็มองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนคนตาบอดเลยอีกข้างหนึ่งก็คือชัดนะแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่สามารถลืมได้แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับความง่วงด้วย ที่ออกมาจากห้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราล้างหน้าก่อนก็คือเปลี่ยนชุดนู่นนี่นั่นแล้วก็คือใส่หมวกครอบผมอะไรเรียบร้อยใช่ป่ะทุกคนพอขึ้นไปนอนปุ๊บตาขยายหมดแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วหมอก็คือจะเอายาฆ่าเชื้อมาทารอบๆบริเวณดวงตาของเราใช่ปะเหมือนเขาก็จะเอาผ้ามาคลุมแล้วก็เอาเทปแปะไว้หมดเลยแล้วก็จะมีไฟดวงหนึ่งแบบดวงใหญ่มากดวงเบิ่มเลยแล้วเขาก็ให้เรามองไปที่ดวงไฟตรงนั้นแล้วก็มองค้างเอาไว้ซึ่งตอนแรกมันก็แบบจ้ามากแสบตามากนะคะไปเรื่อยๆก้าวก็รู้สึกว่ามันไหวอยู่มันเหมือนแบบมองพระอาทิตย์นานๆแล้วหลับตามันจะเหมือนแบบเป็นแสงจ้าแต่แบบเป็นดวงดำๆอะแต่มีแสงอะแล้วก็ตอนเวลาที่แบบเขายัดผมเรียกว่ายัดเลยนะแบบ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเขาก็จะเอาไอเลนตัวเนี้ยซึ่งอย่างที่บอกว่าเลนคอลลาเมอร์เนี่ยมันก็คือพับได้ใช่ป่ะแล้วมันก็นิ่มชุ่มชื้นด้วยใช่ป่ะตอนใส่เข้าไปมันจะยังพับอยู่ทุกคนแล้วพอแบบใส่ไปปุ๊บมันก็จะคลายคลี่ออกที่ดวงตาของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอเขาก็จะปรับบิดองศามันก็มีความกึดหน่อยอะไรเงี้ยมันไม่เจ็บเลยนะมันไม่เสียวมันไม่อะไรเลยมันแค่รู้สึกว่ามีคนมาแบบเอียดอยู่เนี่ยแบบไม่เราหน้าไม่เจ็บเลยมันไม่เจ็บเลยจริงๆคือเราไม่ได้ทำมันรู้สึกตัวตลอดถูกไหมมันรู้สึกตัวตลอดมันรู้ว่าแบบโดนทำอะไรอยู่ตลอดมันรู้แต่มันง่วงมากนะ มันง่วงเพราะมันเช้ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าอะไรเลยนะก่อนที่จะเข้าไม่เจ็บเพราะมันชาไปแล้วไงคือระหว่างที่เรารอหมอหรือว่าตัวม่านตาเราขยายเนี่ยคือตาเราก็จะเริ่มชาไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วตอนที่เขากรีดมันจะเป็นแบบจากที่รู้มาที่หมออธิบายคือมันเป็นแผลเล็กมากๆแล้วเขาก็จะกรีดบริเวณแบบห่างตาอะไรเงี้ยเป็นแผลเล็กๆแล้วเขาก็จะใส่ตัวเลนเนี่ยเข้าไปเล็กๆเลยเลนมันไม่ได้กว้างอย่างนี้นะเลนมันแบบมันพับได้อย่างที่บอกมันพอมันพับปุ๊บมันก็สอดแบบหมอสอดเข้าไปเลยสรุปก็คือโดนมีดผ่านที่ตาโดยที่เราต้องห้ามขยับลูกตาด้วยปะห้ามขยับคือต้องมองไฟและตอนที่หมอเขาแบบใส่ไอตัวเลนเนี่ยเข้าไปใช่ปะเรารู้สึกได้เลยนะว่าแบบเหมือนตาเราพยายามจะแบบเลื่อนห้ามตาเลื่อนเลยนะคือต้องมองจุดเดียวต้องมองแบบมองเกรงมองไฟเอาไว้อะไรเงี้ยห้ามกระดิกอะไรเงี้ยไม่อยากให้ทำได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ทำได้สำหรับก้าวคือก้าวไม่เจ็บเลยแต่คนอื่นอาจจะเจ็บปากไม่เจ็บจ
จริงๆไม่เจ็บจริง มันไม่ได้น่ากลัวแบบอย่างที่คิดแล้วแบบมันไม่ได้โดนฉีดยาชาหรือฉีดบล็อกที่ตาด้วยมั้งมันก็เลยแบบรู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ย เวลาก็พักฟื้นแป๊บเดียวก็ออกมาได้เลย ก็คือมองเห็นเลยนะ ชัดเลย ก็คือชัดเลยก็คือสมมติว่าลืมตาปุ๊บก็คือชัดเลย ชัดข้างเดียว ใช่แต่มันชัดข้างเดียวไงโอเคแล้วหลังจากนั้นอะรอคุณหมออะออกมาดูว่าแผลที่ตาแข็งแรงพอไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยมันสวยหรือยังเขาก็จะให้ยาเพื่อแบบเหมือนยาแก้อักเสบยาอะไรอย่างเงี้ยก็คือหยอดตามที่หมอสั่งเลย การดูแลหรือการปฏิบัติตัวทำความสะอาดแผลนะคะก็ไม่มีอะไรมากก็คือห้ามล้างหน้า ห้ามล้างหน้า ก็คือใช้แบบว่าคือสำลีชุบน้ำเกลือนะคะเช็ดหน้าอะไรประมาณนี้พี่พยาบาลเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกกับทุกคนเลยว่าห้ามแต่งหน้าห้ามล้างหน้า1 เดือน 1 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย2 ข้างมันก็จะมีความเหลือบกันหนึ่งเดือนกับอีก1 อาทิตย์ถูกปะมีไอ้นี่ไอ้ตัวครอบตาเป็นแบบเป็นพลาสติกนะคะเขาก็จะให้ครอบตอนนอน เพื่อไม่ให้แบบเราแบบไปกดตาไปขยี้ตาไปทับตาอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนอนเราอาจจะแบบไปเผลอขยี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เลนส์มันเคลื่อนหรือไปกระตุ้นอะไรสักอย่างอะเนาะแบบฝุ่นก็เข้าเชื้อโรคก็เข้าแผลยังไม่แห้งสนิทตอนกลางวันทำยังไงตอนกลางวันก็คือใส่แว่นที่เป็นแว่นใสไม่ก็เป็นแว่นกันแดดแต่ว่าก้าวจะใส่แว่นใสที่เป็นเหมือนแว่นแบบ ไว้เล่นสงกรานต์อะ เล่นสงกรานต์แว่นกันน้ำอะเพื่อป้องกันฝุ่นสิ่งแปลกปลอมป้องกันเราเผลอขยี้อย่างเงี้ยห้ามขยี้ตาเลยนะทุกคนห้ามขยี้เด็ดขาดเดี๋ยวเลนส์มันจะแบบเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยต้องดูแลแบบเนี้ยไป1 เดือน ใช่ต้องดูแลอย่างเงี้ย1 เดือนก็คือห้ามแต่ ใส่ งห แว่ น้าน ก็คื ใส่ อ แว่นสงกรานต์1 เดือน ใช่ก็คือช่วงที่ผ่านมาที่แบบหลายๆคนที่ดู YouTube หรือว่าตามก้าวใน channel อยู่แล้วก็ถามว่าก้าวหายไปไหนมาไม่ได้อัดคลิปเลยก็คือรักษาตัวอยู่ ไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ไม่กล้าแบบที่จะออกมาจากกล้องเพราะว่า เอ๊ะฉันจะหน้าสดเกินไปไหมเดี๋ยวจะออกมาเป็นป้าอีกแล้วอะไรเงี้ย หลายๆคลิปก็ดูเป็นป้ามากอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ได้มีคลิปออกมาให้ดู แล้วหมอมี ไม่มีอะไรเลยหมอก็บอกว่าเลนส์สวยมากโอเค number one แล้วก็ผ่าอีกข้างก็เหมือนเดิม ผ่ายค่าก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร ครั้งแรกจะตื่นเต้นกว่าครั้งที่ 2 แรกก้าวพูดเรื่องแสงอะแสงเป็นมุมๆอะคือมันมีผลข้างเคียงเหรอมันมีอะไรบ้างอะ มันไม่ใช่ผลข้างเคียงคือถามหมอแล้วหมอบอกว่าเดือนนึงจะหายแต่ ฉันก็คือยังไม่หายนะตอนนี้ คือประมาณ1 เดือนแล้ว คือตอนกลางวันปกติจะเห็นแบบแสงเยอะมากแบบสมมติว่าเดินออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วมันมีแบบแสงวืบเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะมีวงแบบเหมือนรัศมีแสงเป็นวงอย่างเงี้ยอยู่ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าไฟตอนกลางคืนมันจะเยอะใช่ไหมเวลาเราขับรถมันจะมีไฟแบบนู่นนี่นั่นก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่าไม่เท่าตอนแรกๆอะไรเงี้ยซึ่งก็คิดว่าอย่างที่หมอบอกแหละมันจะค่อยๆหายไปก็แล้วแต่คนว่าจะหายภายในกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะงงมาก รู้สึกเป็นยังไง ความรู้สึกตอนแรกคืออยากจะบอกว่าเรากลับมาบ้านบางทีแบบกลับมาแล้วรู้สึกว่ามันชัดมากใช่ปะพอมันชัดมากเรารู้สึกว่าเราต้องถอดคอนแทคอะ คือแบบมันเหมือนมีคอนแทคอยู่ในตาตลอดเวลาเพราะมันไม่ชินไงเพราะตอนแรกเราไม่เคยมองชัดขนาดนี้เหมือนเปิดโลกมากเหมือนแบบเรียกว่า a whole new world ได้เลยเวลาแบบเปิดตามาโหวันนั้นจำได้เลยฟีลลิ่งวันแรกที่ผ่าตัดออกมาแล้วคือหมอบอกว่าให้นอนนะให้นอน พักนะพักตาอะไร ไม่นอนจ้าก็คือนอนที่โซฟาแล้วก็คือเปิดทีวีดูซีรีส์ณจังหวะนั้นแบบไม่กี่ชั่วโมงหลังผ่าตัดเสร็จเรามองซีรีส์อยู่แล้วแบบโอ้มันชัดขนาดนี้หรอคนที่แบบเขามองชัดจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรออะไรเงี้ยซึ่งปกติเราใส่คอนแทคมันก็จะไม่ชัดเท่านี้เพราะว่าตอนที่เราใส่คอนแทคใช่ปะมันไม่มีสายตาเอียงเราไม่ได้สั่งคอนแทคแบบสายตาเอียงร่วมด้วยคือเราใส่แต่คอนแทคที่เป็นสายตาสั้นมาเลยแบบเวลามองทีวีหรือมองอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ชัดผ่าปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าโหชัดมากชัดมากๆจริงๆราคาสูงราคาค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ได้แพงขนาดนั้นก็คือเลสิก2 ข้างเท่ากับ ICL 1 ข้างก็คืออย่างที่บอกว่ามันแบบมันดับเบิลมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ก้าวทำนะวันที่ไปทำก็คือจ่ายทีละข้างทั้งหมดเนี่ยประมาณแบบ100,000ตั้งละ7-8 หมื่นประมาณ150,000 ประมาณนี้ แล้วถ้าเลสิกจะอยู่ประมาณ ถ้าเลสิกก็อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นป่ะ โอ้โห3 เท่าอะ ก็คือลองไปคิดดูว่าอยากจะทำแบบไหนละกันแล้วก็ข้อจำกัดของตัวเองเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ดูว่าเราพร้อมแบบไหนเตรียมตัวยังไงดีกว่าศึกษาเยอะๆถ้าเราเลือกเราก็จะรู้สึกว่าเราทำ ICL ดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเทคโนโลยีจะเป็นยังไงเปลี่ยนไปได้ขนาดไหนอย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยมันใช้งานแล้วเริ่มเสื่อมประสิทธิภาพอะไรแล้วอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถถอดเลนส์ของเราเนี่ยได้อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเลน ได้พ
ข้อดีก็คือรู้อยู่แล้วว่าไม่เกิดอาการตาแห้งใช่ไหมคะสำหรับคนที่มีภาวะตาแห้งนะแล้วก็ไม่ทำให้กระจกตาเราเนี่ยสูญเสียเนื้อเยื่ออะไรใดๆเลยแล้วก็ระยะเวลาทำก็ประมาณสั้นมากๆเผื่อไว้20 นาทีนะคะประมาณ 15-20 นาทีนะคะก็คือทำเสร็จปุ๊บก็สามารถกลับบ้านได้เลยก็คือไม่ต้องแบบนอนแบบพักฟื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะกรองแสงได้ด้วยป้องกันแสง UV อะไรเงี้ยได้ในระดับหนึ่งเลยใครสนใจก็ลองดูแล้วกันศึกษาแล้วกันว่ามีโรงพยาบาลไหนบ้างที่เขารับทำ ICL นะคะมีคุณหมอคนไหนที่เชี่ยวชาญบ้างนะคะหรือว่าโรงพยาบาลไหนที่เราแบบไว้ใจนะเราก็ลองแบบไปเสิร์ชหาข้อมูลดูนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นรีวิวนะคะประสบการณ์ที่ไปทำ ICL มาว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อยากให้ความรู้กับทุกคนนะคะเผื่อใครที่จะแบบสนใจนะคะแล้วก็มีปัญหาเดียวกับก้าวนะคะก็เรียกได้ว่ามันสามารถที่จะแก้ไขสายตาเอียงแล้วก็สั้นได้ภายในขั้นตอนเดียวนะคะถือว่าแบบคุ้มแล้วก็ใช้เงินได้คุ้มเกิดประโยชน์จริงๆแล้วก็ทำให้แบบตัวเองมีชีวิตใหม่ที่มัน Amazing มากๆก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครแบบสงสัยอะไรตรงไหนนะคะหรือว่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ยก็ลองไปเสิร์ชดูนะเพราะว่าจริงๆก็อยากจะบอกว่าก็จะมาตอบให้แต่ก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นอันนี้ก็คือพยายามหาความรู้มาให้เยอะมากๆแล้วนะคะก็โอเคก็คือประสบการณ์ประมาณนี้แหละยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมนะคะแล้วก็ถามคำถามกันเข้ามานะคะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน